คุณอยากลองเข้าไปในใจกลางพายุทอร์นาโดหรือเปล่านี่คือ TIV หรือ Tornado Intercept Vehicle รถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจล่าพายุทอร์นาโดโดยเฉพาะคันที่เห็นอยู่นี้มีพื้นฐานมาจากรถกระบะ Dodge Ram 3,500 ดัดแปลงใหม่ทั้งหมดจนแทบไม่เหลือเขาเดิมเริ่มตั้งแต่การอัปเกรดเป็นรถ6ล้อหุ้มด้วยเกราะเหล็กหนารอบคันแต่หัวใจสำคัญคือระบบป้องกันตัว2ชั้นสมอเหล็กที่ยิงลงพื้นดินได้ลึกเกือบเมตรยึดตัวรถไม่ให้ปลิวไปกับพายุและแผ่นกระโปรงไฮดรอลิกที่เลื่อนลงมาปิดใต้ท้องรถป้องกันไม่ให้ลมหมุนเข้ามาสร้างแรงยกได้แถมสมบนยังติดตั้งกล้อง IMAX สำหรับบันทึกภาพแบบ360องศาได้อีกด้วยผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือชายที่ชื่อว่าชอนเคซี่ผู้กำกับภาพยนตร์สารคดีความฝันของเขาคือการเข้าไปถ่ายภาพใจกลางพายุทอร์นาโดให้ได้และเขาดันทำได้ซะด้วยภารกิจของเขาถูกถ่ายทอดเป็นสารคดีชื่อดัง Storm Chasers ซึ่งมีถึง5ซีซั่นด้วยกันอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองไปหาดูกันนะ